นาทีก็มีค่าล้นได้คุยกับคนที่เรารักเป็นที่หนึ่งโทรคุยคนไกลหัวใจข่าวคำเป็นตึงสุดทนคิดถึงควันตาโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารเดินหาสัญญาณวุ่นวนรอบบ้านเมืองบ้านคุยทางเดินกลางถึงกลางทุ่งนาตื่นสายเดินทางลงชวนใจบวนเปลี่ยวควันเดินทางดาวดับมองหน้าพักสุดอัศจรรย์คืนวันเวกาที่ต้องตายดินไปยิ่งตายเรียนข้าทานวานแต่ใจร้อนรันทดแววยินเสียงวันไหวว่าขออภัยยอดมันคนไกลจะหมดรอเติมอีกทีมั้งกำหนดหมดสู้อักคนอยู่บนยอดฟ้าเดือนร้ายดาวดำบ้านนาเขาสุดกับสัญญาณคืนวันเวทายต้องตายถึงไปโยนนาเรียนข้าทานวาดแต่ใจร้าวรันทดแววยินเสียงวันไหวว่าขออภัยยอดเงินคุณไกลจะหมดรอเติมอีกทีไม่มีกำหนดเงินหมดสู้อักคนอยู่บนยอดฟ้า